มากเลยเราปิดประตูไว้นะเฮ้ยทุกคนเฮ้ยพายุนี่วะแต่ก็หายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ยทุกคนช่วยคอยด้วยไอ้ทุกคนผีบ้าไอ้ทุกคนผีบ้าไม่เชื่อเลยทุกคนเป็นผีบ้าทุกทางฉันไม่ชอบทุกคนที่ทุกคนทำกับฉันแบบนี้แตงโกหายไปไหนแตงโกแตงกวามาแล้วพายุแรงขนาดเนี้ยรีบมาแล้วพายุแรงขนาดเนี้ยพายุแรงกว่าคนพายุแรงมากเลยเฮ้ยค่ะใครนั่นน่ะแตงกวาอย่าออกไปข้างนอกสิพายุเนี่ยแตงกวาพายุอันนี้ขาเราทุกคนติดหัวฮะติดหัวติดหัวโอ้ยเอาแล้วเดี๋ยวไอ้พายุทุกคนพายุคนพายุเฮ้ยลมเข้ามาเดี๋ยวปิดประตูก่อนลมเข้ามาโอเคพายุเรียกคนพายุไม่เป็นคนทำเสียงนะเป็นคนล้ม